ทุกคนคะกดไลค์กดแชร์นะคะหูยลมมากเดินทุกคนคะยืนตัวจะปิวแล้วนะคะเนี่ยขนาดรูปร่างตัวใหญ่นะคะทุกคนดูโอ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยสาธุลูกลูกมาถ่ายเพื่อมาสำรวจและเช็คสถานที่สาธุเฮ้ยลูกไม่ได้มีเจตนาจะมาลบหลู่แต่อย่างใดลูกมาเช็คและสำรวจสถานที่เท่านั้นเพื่อเผยแพร่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ณที่นี้เพื่อมาทำให้ทุกคนรู้ว่าจุดนี้มีตำนานเรื่องพญานาคกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในที่นี้โอ้ยทุกคนนะสุดยอดอะทุกคนสาธุเดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวขอเช็คคือเราไม่ได้ขึ้นถ้ำนะคะทุกคนแต่เรามาให้ดูว่าตำนานนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตำนานนะคะและความเชื่อนะคะเกี่ยวกับพญานาคนะคะเขาบอกว่าจุดนี้นะคะเป็นจุดที่มีเรื่องเล่านะคะและมีประวัติจริงสาธุเป็นที่สิงสถิตนะคะของปู่พญานาคราชนะคะขนลุกอะทุกคนเดี๋ยวคือจะไม่มีบันไดนะโอ้ยสาธุลูกมาเช็คสัญญาณลูกไม่ได้คือลูกขึ้นนิดเดียวทุกคนทางขึ้นเป็นแบบนี้มองไม่มันไปไม่ได้แล้วนะคะคือมองไม่เห็นแล้วนะคะโอ้โหคุณคะเนี่ยเอาประมาณนี้นะคะทุกคนขึ้นไม่สุดนะคะที่นี่นะคะมีประวัติจริงเป็นสถานที่จริงนะคะเป็นเรื่องเล่าหนึ่งในตำนานนะคะของปู่นคราชนะคะถ้าคนอยู่ในสายลูกหลานนะคะลูกหลานพญานาคนะคะจะทราบดีว่าที่ไหนเนี่ยทุกคนต้องเดินตามเชือกไปนะคะเห็นเชือกไหมคะมาทุกคนบรรยากาศสุดยอดอะเนี่ยขึ้นทางเนี้ยค่ะสรุปการเช็คสัญญาณที่นี่โอเคไลฟ์สดได้นะคะนี่ทุกคนทุกคนคะสัญญาณชัดเจนนะคะโอเคไปทุกคนคะมันที่นี่นะคะเสียงคนเรียกอะคือจะบอกว่าที่นี่นะคะมีกฎอยู่ข้อนึงนะคะที่นี่เป็นสถานที่ปิดนะคะเป็นถ้ำปิดนะคะกลางคืนนะคะเขาจะไม่ให้ใครขึ้นเลยนะคะแล้วมันมีเรื่องเล่านะคะทุกคนที่มาแสวงบุญจะมาช่วงกลางวันนะคะตกกลางคืนจะไม่มีใครกล้าขึ้นเลยนะคะและเป็นสถานที่ปิดไปทุกคนไปนั่นทุกคนดูขึ้นทางเนี้ยสาธุ
คนลมแบบเหมือนเขารู้อะค่ะว่าเรามาณสถานที่นี้นะคะเขารับรู้นะคะ นี่คือแบบเป็นสัญญาณเหมือนบ่งบอกเลยค่ะว่าเขารับรู้นะคะอุ้ยทุกคนโอเคลมแรงมากเปิดดูน่าจะเป็นเกี่ยวกับการที่เรามาเยือนสถานที่ของเขานะคะทุกคนดูอุ้ยเดี๋ยวให้ดูทุกคนดูเขาเนื้อโอ้ยลมอะไรเนี่ยอุ้ยอุ้ยในป่าน่ากลัวมากเลยโอ้โหโอ้โหมองไม่เห็นอะไรโอ้โหลมอุ้ยเราไม่ได้ขึ้นถ้ำนะคะเพราะว่ามันอันตรายนะคะคือถ้ำอะค่ะจะไม่มีบันไดเลยนะคะจะต้องใช้การปีนป่ายและเดินขึ้นนะคะ ถ้ำนะคะเขาเลยนะคะ จะเป็นเทือกเขาใหญ่นะคะยาวเลยนะคะ แล้วประวัติของเขาลูกนี้นะคะ มีประวัติตำนานนะคะ มีเรื่องเล่ามากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการค้นพบนะคะ วัตถุโบราณนะคะหลายๆสิ่งนะคะ เกี่ยวกับประวัติที่นี่นะคะเขาอันใหญ่นะคะโอ้ยแต่ตอนนี้มันทำไมลมอย่างนี้ปะทุกคนคะเดี๋ยวเราต้องออกจุดนี้ก่อนนะคะโอ้โหมันมืดมากนะคะถ้ำนี้นะคะสถานที่นี้เป็นสถานที่ปิดนะคะทุกคนไม่ใช่สถานที่เปิดนะคะ แล้วกลางคืนมีกฎอยู่ว่ากลางคืนห้ามใครขึ้นนะคะ เพราะว่ามันมีเรื่องเล่ามีสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะ ที่เขาดูแลรักษานะคะ
เข้าเนี่ยนะคะขอรูปเลยไปทุกคนไปอุ้ยเสียงดังมากเลยจากข้างในอะค่ะไปเดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นก่อนอีกต่ออีกนะคะทุกคนเรามาเช็คสัญญาณนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ เดี๋ยวมาอ่านคอมเมนต์ไม่เห็นเลยหน้าจออะไรมันปิดนะทุกคนเดี๋ยวขอไปดูจุดอื่นอีกนะคะ มีอีกจุดหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปขอติดต่อที่หลวงพ่อก่อนนะคะ เพื่อทำการขออนุญาตอย่างเป็นทางการนะคะเฮ้ยทุกคนเห็นอะไรด้วยอ่ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะสวัสดีทุกคน